ดูกัดดูมองอีกนะครับที่เดิมนะครับปลาบ้วนนะครับอันนี้ปลาเยอะนะครับอยู่ในนี้น้ำลงนะครับคนอื่นลอยตอนน้ำท่วมครับแต่มาลอยไม่ทันก็เลยต้องมาลอยตอนน้ำลงครั้งก่อนนี่มองหนึ่งหัวนะครับแต่วันนี้3 หัวเลยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ครับเช้านี้นะครับนู้นนะครับลุ้นให้ปลาจากตรงนี้นะครับเดินผ่านมาแล้วก็มองอยู่ตรงนี้แล้วก็ลงกลับไปในคลองในแม่น้ำนี้นะครับ2 ตัวนะครับ2 ตัว1 หัวได้2 ตัวนะแสดงว่าปลามันลงหมดแล้วนะครับแต่ไม่รู้ลงทางไหนผ่านไปนะครับ2 ตัวนี่ก็อีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับนี่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับรอบเลยครับมีรอบอยู่นี่ไม่มีนะมีตัวหนึ่งนะครับมีตัวหนึ่งปลาขี้ขมนะครับตัวหนึ่งเหลืออีกหัวนึงครับดูต่อครับมีนะครับมีปลาตองครับอีกตัวหนึ่งนะครับป
ลายนะครับตายแล้วนะครับทำเลสวยนะครับไม่รู้จะลอยจังหวะไหนสงสัยจะลอยตอนน้ำเพิ่งมานะแสดงว่าลอยตอนน้ำลงนี่ไม่โดนนะครับโอ้มีสองตัวครับปลาบูปลาตะกรับนะครับก็สักมื้อนึงได้ครับหลุดไปแล้วครับปลาบูโอ้ยังไม่หลุดครับไม่หลุดติดนิดเดียวเองครับติดปากนะครับนิดเดียวสักก่อนนะครับปากนิดเดียวหลุดแล้วนะครับปลาบูใส่ไว้ในนี้ครับที่มีลูกปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับจะเอามาปล่อยนะครับนี่ครับก็จะปล่อยลงไปนะครับนะครับ